เจริญพรญาติโยมทุกคนนะวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาให้ธรรมะกับพวกเราที่นี่ก็จะให้ธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ตรัสออกจากพระโอษฐ์ของพระองค์เองโดยตรงที่เรียกว่าพุทธวจนะนะพระศาสดาบอกว่าเมื่อมีการประชุมกันเนี่ยควรกระทำกิจสองอย่างหนึ่งนั่งนิ่งอย่างพระอริยเจ้าสองกล่าวธรรมหรือเชื้อเชิญให้ผู้อื่นกล่าวนี่คือกิจสองอย่างที่พึงกระทำเมื่อมีการประชุมรวมกันนะก็เดี๋ยวเราจะทำกิจอย่างแรกก็คือการนั่งนิ่งอย่างพระอริยเจ้าด้วยการเจริญอานาปานสติสมาธินะซึ่งพระศาสดาได้ตรัสไว้เองว่ามีผลมากมีอานิสงส์มากผลที่เขาหวังได้สองอย่างในการเจริญอานาปานสติคืออรหัตผลหรืออนาคามิผลนะและอานาปานสตินั้นพระองค์ยังตรัสว่าเป็นห่วงบุญห่วงกุศลอันยิ่งใหญ่เปรียบเหมือนน้ำในมหาสมุทรบุคคลไม่สามารถประมาณได้ว่าเท่านี้อาลาหกะพันอาลาหกะหรือแสนอาลาหกะแต่นับว่าเป็นกองน้ำอันยิ่งใหญ่นะดังนั้นขณะที่เราเจริญอานาปานสตินั้นพระองค์จัดว่าเป็นห่วงบุญอันยิ่งใหญ่และพระองค์ยังตรัสอีกว่าบุคคลผู้มาเจริญกายคตาสติหรืออานาปานสตินั้นความเป็นกุศลทั้งหลายจะไหลรวมลงสู่ใจของบุคคลนั้นพระองค์ยังตรัสในเรื่องอานาปานสติว่าบอกภิกขุทั้งหลายเมื่อก่อนตรัสรู้เรายังเป็นโพธิสัตว์อยู่เราอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้เป็นส่วนมากคืออานาปานสติสมาธิทำให้กายของเราไม่ลำบากและตาของเราไม่ลำบากและจิตของเราก็หลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทานตรัสว่าภิกขุทั้งหลายถ้าพวกเธอทั้งหลายต้องการให้กายไม่ลำบากและตาไม่ลำบากและจิตของเธอก็หลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทานแล้วไซอานาปานสติสมาธินี่แหละอันเธอทั้งหลายพึงกระทำไว้ในใจให้เป็นอย่างดีนะนี่พระองค์ตรัสสอนกับภิกขุทั้งหลายอย่างนี้นะอานิสงส์อย่างอื่นยังมีอีกมากมายในเรื่องของอานาปานสติและการทำสมาธิเจริญอานาปานสติสมาธินั้นยังเป็นกรรมที่จะส่งผลในทิฏฐธรรมแปลว่าปัจจุบันถ้าเราต้องการให้กรรมดีนั้นส่งผลในปัจจุบันพระองค์ให้ทำสมาธิการเจริญอานาปานสตินะเป็นเหตุให้ได้สมาธิในทุกระดับวิธีในการเจริญอานาปานสตินั้นนะพระองค์ตรัสว่าภิกขุทั้งหลายภิกขุไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้สู่เรือนว่างก็ตามนั่งคูขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้ามีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออกเมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ว่าหายใจเข้ายาวเมื่อหายใจออกยาวก็รู้ว่าหายใจออกยาวเมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ว่าหายใจเข้าสั้นเมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ว่าหายใจออกสั้นทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้าทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออกทำกายสังขารให้ลำงับอยู่หายใจเข้าทำกายสังขารให้ลำงับอยู่หายใจออก นี้คือการเจริญอานาปานสติ
สมาธิในส่วนของกายคตาสตินะการเอาจิตอยู่กับกายหรือลมหายใจพระองค์ตรัสว่าภิกขุทั้งหลายลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้เป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสตินำอภิชาและโทมนัสในโลกออกเสียได้คือนำความพอใจไม่พอใจในโลกออกเสียได้แล้วในสมัยนั้นขณะที่เรานั่งรู้ลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออกนะไหลเข้ายาวก็รู้ออกยาวก็รู้เข้าสั้นก็รู้ออกสั้นก็ให้รู้นะและขณะนั้นชื่อว่าเรากำลังเป็นผู้ทำความเพียรเผากิเลสนะก็เดี๋ยวเราจะมาเจริญอานาปานสติกันสัก 3-4 นาทีนะน้อยๆแต่ได้ผลมากเพราะการเจริญอานาปานสตินั้นพระองค์ตรัสว่าแม้กระทำชั่วการเพียงลัดนิ้วมือเอานิ้วมืองอเข้ามาแค่นี้พระองค์ก็ตรัสว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌานแล้วดังในพระสูตรที่พระองค์ตรัสว่าภิกขุทั้งหลายถ้าภิกขุเจริญอานาปานสติแม้ชั่วการเพียงลัดนิ้วมือเรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌานทำตามคำสอนของพระศาสดาปฏิบัติตามโอวาทไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่าจะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงเมื่อกระทำให้มากซึ่งอานาปานสตินั้นเล่านะยิ่งมากยิ่งดีแต่น้อยๆขอแค่ลัดนิ้วมือหนึ่งและพระองค์ให้ทำวันละ3 เวลาโดยพระองค์เปรียบเหมือนชาวล้านตลาดที่เตรียมจัดแจงการงานอย่างดีที่สุดในเวลาเช้าเตรียมจัดแจงการงานอย่างดีที่สุดในเวลากลางวันและจัดแจงเตรียมการงานอย่างดีที่สุดในเวลาเย็นเราทำอย่างน้อยชั่วลัดนิ้วมือแต่ทำวันละ3 เวลาคือเวลาเช้าเวลากลางวันและเวลาเย็นนะอันนี้ชื่อว่าปฏิบัติตามโอวาทพระศาสดาตามคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าโดยตรงที่ตรัสไว้เมื่อ 2,000 กว่าปีที่ผ่านมาอาตมาเป็นสมณะสักยะปุตติยะผู้หนึ่งที่ทรงจำคำของพระตถาคตมาถ่ายทอดบอกให้พวกเราฟังพวกเราทั้งหลายเป็นเพียงสาวกสาวกะสาวโกแปลว่าผู้ฟังคำบัญญัติไม่ใช่ผู้บัญญัติศาสดาผู้เดียวเท่านั้นเป็นผู้บัญญัติธรรมและวินัยที่ไม่ผิดพลาดนะเพราะพระองค์สามารถกำหนดสมาธิได้ทุกครั้งในการพูดไม่ให้พลาดแม้แต่คำเดียวและคำพูดของพระองค์นั้นสอดรับไม่ขัดแย้งกันมีผู้เดียวในโลกที่สามารถทำแบบนี้ได้และคำพูดของพระองค์นั้นเป็นอากาลิโกในความสามารถ3 อย่างนี้ไม่มีสาวกคนใดทำได้พระศาสดาจึงตรัสว่าสุตตันตะเหล่าใดที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่จะเป็นคำร้อยกรองประเภทกาบกลอนมีอักษรสละสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวกเมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอจักไม่ฟังด้วยดีไม่เงี่ยหูฟังไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและจักไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนส่วนสุตตันตะเหล่าใดที่เป็นคำของตถาคตเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตระว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตาเมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอย่อมฟังด้วยดีย่อมเงี่ยหูฟังย่อมตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและย่อมสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนนี่พระองค์ตรัสไว้ว่าให้ฟังแต่คำของพระองค์เท่านั้นเราจึงนำคำของพระองค์มาถ่ายทอดบอกสอน
และภิกขุในครั้งพุทธกาลนั้นเขาก็จะนำแต่คำของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระศาสดาของเขาเท่านั้นมาถ่ายทอดบอกสอนซึ่งจะทำให้พวกเราเปรียบเสมือนได้ฟังต่อหน้าของพระศาสดาโดยตรงโดยสมณะสักยะปุตติยะคือบุตรของสมณะในสักยะตระกูลนะพระเจ้าให้ภิกขุเรียกตัวเองว่าอย่างนี้ว่าเมื่อถูกเขาถามว่าพวกเธอเป็นใครให้ตอบว่าเราเป็นบุตรเป็นโอรสอันเกิดจากพระโอษฐ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้าเกิดโดยธรรมเนรมิตโดยธรรมตรัสไว้กับวาเสถะกภารัตวาชะนะเพราะนั้นอาตมาก็เป็นเพียงผู้ถ่ายทอดเป็นเพียงผู้ประพฤติปฏิบัติตามพระศาสดาแล้วก็นำคำสอนของพระศาสดามาถ่ายทอดต่อออกไปเพื่อให้เราถึงแม้จะไม่ได้พบพระผู้มีพระภาคเจ้าแต่ก็เสมือนหนึ่งได้พบพระองค์คือได้ยินได้ฟังคำของพระองค์นั้นเองเพราะพระองค์ให้ใช้ธรรมและวินัยที่พระองค์ตรัสไว้ดีแล้วนั้นเป็นศาสดาแทนต่อไปนะก็เดี๋ยวเรามาลองเจริญอานาปานสติสมาธิกันสัก 4-5 นาทีในระหว่าง 4-5 นาทีนี้ขอให้ทุกคนมีความตั้งใจที่จะรู้ลมหายใจของตัวเองนะถ้าจิตของเราวอกแวกไปในทางอื่นพระศาสดาให้ละนันทิแปลว่าความเพลินให้พวกเราละความเพลินนะอย่าให้จิตเพลินไปกับอารมณ์ถ้าเรากำลังไปคิดเรื่องอดีตคิดเรื่องอนาคตให้พยายามละพยายามทิ้งอารมณ์นั้นแล้วกลับมารู้ลมหายใจนะการรู้ลมหายใจพระศาสดาตรัสบอกว่าให้เปรียบเหมือนการจับนกด้วยมือบีบแปลงไปนกตายจับหลวมไปนกหลุดมือให้เธอจับพอดีให้เรามีความตั้งใจในการเจริญอานาปานสติพอดีไม่มากไปไม่น้อยไปนะถ้ามากไปมันจะอึดอัดแน่นหน้าอกปวดหัวอย่าไปปรุงแต่งลมหายใจอย่าไปบังคับลมหายใจปล่อยการหายใจเป็นธรรมชาติเพียงแต่เราเอาใจ ที่มันเคยฟุ้งซ่านเนี่ยมารู้ลมที่กำลังไหลเข้าไหลออกไหลเข้าไหลออกโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรถ้าจิตใจของเราหลุดไปคิดก็ให้พยายามทิ้งความคิดอย่าไปอยากคิดต่อนะนี่เป็นวิธีการเพียรเผากิเลสและผลที่หวังได้คือความเป็นอริยบุคคลและการพ้นจากกิเลสโดยประการทั้งปวงด้วยการเจริญอานาปานสติเพียงอย่างเดียวกิเลสทุกชนิดจะสามารถถูกละไปได้โดยพระองค์เปรียบเหมือนฝุ่นธุลีที่ฟุ้งขึ้นแห่งเดือนสุดท้ายของฤดูร้อนฝนหนักที่ผิดฤดูตกลงมาย่อมชำระฝุ่นธุลีเหล่านั้นให้อันตรธานไปให้ระงับไปได้โดยควรแก่ฐานะข้อนี้ฉันใดอานาปานสติอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วนะย่อมยังอกุศลธรรมทั้งหลายที่เกิดขึ้นแล้วให้ระงับไปบรรเทาไปได้ตามควรแก่ฐานะข้อนี้ก็ฉะนั้นเหมือนกันนะให้เราตั้งใจเจริญอานาปานสตินะกันสัก 4-5 นาทีระหว่างนี้พยายามอย่าให้ใจไปคิดเรื่องอะไรพยายามควบคุมใจให้อยู่กับลมหายใจที่กำลังไหลเข้าไหลออกไหลเข้าไหลออกจะหลับตาก็ได้จะลืมตาก็ได้นะจะอยู่ในท่ายืนเดินนั่งนอนสามารถทำได้ในทุกอิริยาบถนะก็ให้ตั้งใจเจริญอานาปานสติสมาธิกันนะ
ก่อนจะออกจากสมาธิให้เราแผ่เมตตาให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายพระองค์ตรัสไว้กับวาเสตะว่าเมื่อจิตของเธอปราศจากนิวรณ์ห้าหรืออกุศลทั้งหลายแล้วให้เธอกระทำจิตประกอบไปด้วยเมตตาแผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่งทิศที่สองทิศที่สามทิศที่สี่แผ่ไปตลอดโลกทั้งปวงทั้งเบื้องบนเบื้องต่ำเบื้องขวางด้วยจิตที่ไม่มีเวรไม่มีพยาบาทประกอบด้วยคุณอันใหญ่หลวงไม่มีขีดจำกัดเปรียบเหมือนบุรุษเป่าสังผู้มีกำลังย่อมเป่าสังให้ได้ยินได้ทั้งสี่ทิศโดยไม่ยากฉันใดในเมตตาเจโตวิมุตติก็เหมือนกันฉะนั้นการเจริญเมตตาแม้ชั่วเวลาสูดดมของหอมก็มีอานิสงส์มากกว่าการรักษาสิกขาบททั้ง5ประการจากนั้นเราก็ค่อยออกจากสมาธิมานะเราจะเห็นว่าขณะที่เรานั่งสมาธินั้นจิตมีการมาการไปมีการเคลื่อนขณะนั้นนั่นเรียกว่ามีการเกิดขึ้นและมีการดับไปนะเพราะนั้นถ้าพวกเราเมื่อจิตเป็นสมาธิแล้วเห็นการเกิดขึ้นการตั้งอยู่การดับไปนั้นเรียกว่าเรามีปัญญาเรียกว่าวิปัสสนานั่นเองดังนั้นกิจที่พึงกระทำในการหลุดพ้นในการเพียรเผากิเลสก็คือสมถะและวิปัสสนาสมถะก็คือจิตนิ่งอยู่กับลมหายใจวิปัสสนาคือเห็นการเกิดการดับเห็นสัจจะความจริงของโลกว่ารูปนามทั้งหลายก็มีความเกิดขึ้นและมีความดับไปเป็นธรรมดาไม่มีอะไรอยู่เที่ยงแท้มั่นคงอีกอย่างหนึ่งที่อยากให้พวกเราทั้งหลายได้ทราบเพื่อให้ได้ปฏิบัติกันเป็นกิจประจำวันนะคือการสวดมนต์ที่เราสวดนะแต่อยากให้สวดอย่างพระผู้มีพระภาคเจ้าที่พระองค์ได้สวดสาธยายซึ่งพระองค์เรียกว่าสัจฉายะคือการสาธยายธรรมพระศาสดาของพวกเราสวดสาธยายอิทัปปัจจยตาและปฏิจจสมุปบาทเป็นกฎธรรมชาติเป็นเหตุเกิดของความตายและเป็นเหตุดับไปของความตายหลักธรรมะนี้พระองค์เรียกว่าอริยญาณธรรมธรรมะที่ทำให้คนเป็นอริยะวันนี้เราได้มาฟังคำของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่ถ่ายทอดโดยสมณสักยะปุตติยะผู้หนึ่งนะพวกเราจะได้รับผลคือพระองค์บอกว่าพวกเราทั้งหลายจะเป็นปุถุชนนะผู้ได้สดับก้าวล่วงพ้นจากปุถุชนผู้ไม่ได้สดับปุถุชนผู้ไม่ได้สดับไม่อาจจะรู้เลยว่าจิตนี้มีการเกิดการดับจะออกจากสังสารวัฏการเกิดแก่เจ็บตายนี้ไม่ได้แต่ผู้ได้สดับคนที่เคยได้สดับคำของตถาคตจะสามารถเห็นจิตเกิดดับและถอนอุปทานความยึดมั่นในสิ่งที่เรียกว่าจิตนี้ได้พ้นจากความแก่เจ็บตายได้พระองค์เกิดมาเพราะธรรมชาติ3อย่างพระองค์ตรัสว่าถ้าธรรมชาติ3อย่างไม่มีอยู่ในโลกไม่มีความจำเป็นที่อรหันตสัมมาสัมพุทธะจะต้องบังเกิดขึ้นมาในโลกธรรมชาตินั้นคือความเกิดความแก่และความตายพระองค์เกิดมาเพื่อแก้ปัญหาตรงนี้ดังนั้น
บทที่พระศาสดาของเราสวดสาธยายเป็นประจำเมื่ออยู่วิเวกหลีกเล่นผู้เดียวคืออิทัปปัจจยตาและปฏิจจสมุปบาทเป็นบทสั้นๆนะไม่เกิน5 นาทีก็สามารถที่จะสวดสาธยายเสร็จนะและวันนี้เรามีมาแจกให้กับพวกเรานะมีมาจำนวน200 แผ่นนะเพื่อให้เราได้ใช้เป็นบทสวดเดินตามรอยพระบาทศาสดาพระองค์ตรัสว่าอย่างไรนะพระองค์บอกว่าอิมัสสมิงสติอิทังโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีอิมัสสุปปาทาอิทังอุปัชชติเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นอิมัสสมิงอสติอิทังนโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีอิมัสสะนิโรธาอิทังนิโรชติเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปได้แก่สิ่งเหล่านี้คือเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาเพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานเพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพเพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติเพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วนความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขารเพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณเพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูปเพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะเพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะเพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนาเพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหาเพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทานเพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพเพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติเพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้นความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้นี้คือบทสวด1 แผ่นนะที่ได้กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้จะเป็นบทที่พระศาสดาของเราสวดด้วยพระองค์เองก็อยากให้พวกเราเดินตามรอยพระบาทพระศาสดาและบทนี้ถ้าใครจำได้คล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นพระศาสดายืนยันว่าแม้เธอจะมีสติหลงลืมทำกาละคือขาดสติเวลาตายก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทวดาและในภพของเทวดานั้นเธอจะบรรลุธรรมนะบรรลุธรรมด้วย4 อาการคือ 1. ตัวเธอจะระลึกถึงบทแห่งธรรมนั้นได้อย่างที่ 2. จะมีโอกาสไปได้ยินภิกขุที่มีฤทธิ์ขึ้นไปแสดงธรรมในหมู่เทพบริษัทแล้วจะบรรลุธรรมโอกาสที่ 3. จะไปได้ยินพวกเทพบริษัทแสดงธรรมด้วยกันเองแล้วจะบรรลุธรรมถ้าไม่ได้3 โอกาสจะได้โอกาสที่ 4คือพวกเทพบริษัทผู้เกิดก่อนจะมาเตือนเทพบริษัทผู้เกิดหลังถึงธรรมะ
แล้วเขาจะบรรลุธรรมเมื่อได้ยินได้ฟังธรรมะซ้ำอีกครั้งหนึ่งในธรรมะที่เขาทรงจำได้อย่างคล่องปากขึ้นใจเมื่อสมัยเป็นมนุษย์นะนั้นสิ่งนี้จะติดตัวเราไปข้ามภพข้ามชาตินะเป็นอริยญาณธรรมธรรมะที่ทำให้คนเป็นอริยบุคคลขึ้นมาได้นะก็อยากจะฝากให้เจ้าหน้าที่นะถ้ามีโอกาสก็ให้สวดสาธยายเช้าเย็นเพื่อให้คนที่สวดนั้นทรงจำไว้ได้อย่างมั่นคงนะก็จะเป็นประโยชน์มหาศาลนะเพราะเรากำลังสวดบทที่พระศาสดาของเราสวดนะอีกเรื่องหนึ่งที่อยากให้พวกเราทราบก็คือเรื่องของเหตุแห่งการสมปรารถนานะเหตุแห่งการสมปรารถนานั้นไม่ใช่ได้มาจากการอ้อนวอนการบนบานสารกล่าวนะสิ่งเหล่านี้พระศาสดาปฏิเสธว่าไม่สามารถทำได้พระศาสดาตรัสว่าถ้าความสำเร็จนั้นเกิดจากการอ้อนวอนจริงใครเล่าในโลกนี้จะเสื่อมจากอะไรได้ดังนั้นทุกคนต้องประพฤติกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตนี้คือสิ่งที่จะส่งผลให้เราเนี่ยดีหรือเลวไปเกิดในภพที่สูงหรือภพที่ต่ำนะเพราะฉะนั้นพระองค์จึงตรัสว่าสัตว์ทั้งหลายเนี่ยเป็นไปตามกรรมสัตว์ทั้งหลายนั้นมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นทายาทสัตว์ทั้งหลายทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามจักเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นสืบไปแต่กรรมนั้นเราสามารถพ้นได้ดับได้สิ้นไปได้ด้วยมรรคมีองค์8หรือการสั่งสมสุตตะในคำของพระศาสดาคือกฎอิทัปปัจจยตาและปฏิจจสุบาทดังนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องกรรมเป็นสิ่งที่เราพ้นมันได้ทำให้สิ้นไปได้ดังที่พระองค์ตรัสว่าอริยะอัตถังคิกมัคนี้นั่นเองคือกัมมะนิโรธคามินีปฏิปทาแปลว่ามรรคมีองค์8นั่นเองคือปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรมนะมรรคมีองค์8พูดย่อเหลือ3คือศีลสมาธิปัญญาพูดย่อเหลือ2คือสมถะกับวิปัสสนาตามที่เราได้กระทำเมื่อสักครู่นี้ที่เรานั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรงแล้วมากระทำการเจริญอานาปานสตินั่งนิ่งอย่างพระอริยเจ้าแล้วเห็นการเกิดการดับนั่นคือเราประพฤติสมถะและวิปัสสนาแล้วเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมตรัสบอกเหตุแห่งการสมปรารถนานะอย่างที่อยากจะบอกให้พวกเราทราบเมื่อพวกเรามีโอกาสออกไปประกอบสัมมาอาชีพนะทุกคนอาจจะคิดปรุงแต่งไปต่างๆนานาแต่ความสำเร็จนั้นจะเกิดขึ้นได้อย่างไรพระองค์บอกให้กระทำเหตุ5ประการนะคือศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาศรัทธานี้พระองค์ชี้มาที่ศรัทธาพระพุทธเจ้าต้องศรัทธาเป็นหนึ่งเดียวไม่มีคนอื่นต้องเชื่อมั่นว่าพระศาสดาของเรานั้นตรัสรู้จริงเป็นสัพพัญญูรู้ทุกเรื่องในโลกธาตุศรัทธาตรงนี้ถ้ามั่นคงแล้วนะคนคนนั้นจะมารักษาศีลพระองค์ชี้ไปที่ศีล5นะไม่เบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่นนะพระองค์ถามว่าการฆ่าเนี่ยนะเธอชอบไหมเขาบอกไม่ชอบเป็นธรรมที่ไม่น่ารักใคร่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าพอใจแล้วเธอจะเอาธรรมที่ไม่น่ารักใคร่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าพอใจนั้นไปมอบให้กับคนอื่นเป็นสิ่งที่สมควรไหมถูกต้องไหมนะเขาก็บอกไม่ถูกต้องเธออยากถูกขโมยของไหมไม่อยากการถูกขโมยของนั้นเป็นธรรมที่ไม่น่ารักใคร่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าพอใจแต่เราจะมอบสิ่งเหล่านี้ให้กับคนอื่นมันเป็นการสมควรไหมนะพระองค์ไล่ถามไปทีละข้อครบทั้ง5ข้ออย่างนี้ดังนั้นศีล5เนี่ยพระองค์เรียกอย่างว่าภัยเวร5ประการ
ถ้ากระทำผิดแล้วจะมีโอกาสไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยแต่ถ้าใครประพฤติศีลห้าดีแล้วจะเป็นหนึ่งในเหตุสมความปรารถนานะข้อที่สามคือสุตตะก็คือตัวที่ให้พวกเราได้ดูนี้อิทัปปัจจตาและปฏิจจสุบาทหรือคำสอนของพระศาสดาที่ออกจากปากของพระศาสดาโดยตรงให้เราฟังมากฟังซ้ำๆฟังเนืองๆจนสามารถพูดตามได้คล่องปากขึ้นใจนะแล้วเข้าใจด้วยความเห็นของเราข้อที่สี่พระองค์สอนให้เรามีจาคะการเสียสละการแบ่งปันการเสียสละการแบ่งปันนั้นต้องวางจิตถูกต้องคือวางจิตละความตระหนี่วิธีเดียวเลยที่จะได้ทั้งผลใหญ่และอานิสงส์ใหญ่การให้ทานหรือจาคะเสียสละเนี่ยมีการวางจิตหลายแบบล้วนแต่ได้ผลแค่ผลใหญ่แต่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่เช่นที่พระองค์ตรัสกับสารีบุตรว่าสารีบุตรบุคคลบางคนในโลกนี้ให้ทานโดยความหวังผลมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสมคิดว่าเราตายไปจักได้สวยผลของทานนี้เขาจึงให้ข้าวน้ำผ้ายวดยานระเบียบของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ครั้นตายไปแล้วเขาจะไปเกิดเป็นเทวดาเหล่าจาตุมหาราชิกะแต่เมื่อสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วก็เป็นผู้ที่ต้องกลับมาเป็นอาคามีกลับมาสู่สังสารวัฏไม่พ้นนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยบางคนคิดว่าให้ทานเป็นการดีบางคนคิดว่าทำตามประเพณีปู่ย่าตายายเคยทำมาบางคนคิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควรบางคนคิดว่าทำตามฤาษีที่ทำมาในครั้งก่อนบางคนคิดว่าให้เพื่อความปลื้มใจปิติใจสมนัสใจการวางจิตทั้งหมดแบบนี้ได้แค่ผลใหญ่แต่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่การให้ทานที่จะได้อานิสงส์ใหญ่ไปด้วยนั้นคือได้เป็นอริยบุคคลด้วยนั้นจะต้องวางจิตละความตระหนี่อันเป็นมลทินพระองค์เรียกว่าเป็นการให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริขารจิตคือละความตระหนี่อันเป็นมลทินในใจของเราคือเสียสละละนะขูดเกลากิเลสความตระหนี่ทีเหนียวของเราการให้โดยการวางจิตถูกต้องแบบนี้พระองค์ตรัสว่าจะไปเกิดเป็นพรหมกายิกานังเทวานังและหลังจากสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วเป็นผู้ที่ไม่ต้องกลับมาคือเป็นอนาคามีอริยบุคคลขั้นที่สามซึ่งจะปรินิพพานในภพนั้นไม่เวียนกลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดานะดังนั้นการให้ทานก็สามารถเข้าถึงอริยบุคคลมรรคผลนิพพานได้ถ้าเราวางจิตถูกต้องและข้อสุดท้ายก็คือปัญญาในที่นี้คือการละนิวรณ์ห้าให้ได้นะนิวรณ์ห้าหรืออกุศลทั้งหลายนิวรณ์ห้ามีกามฉันทะความคิดในทางกามก็คือพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสละความคิดในทางพยาบาทอาฆาตผูกเวรจองเวรละถีนมิทะความง่วงเหงาหานอนละอุทธัจจะกุกุจจะคือความฟุ้งซ่านและละวิจิกิจฉาความสงสัยลังเลเกิดความคิดเหล่านี้ขึ้นมาในจิตให้รีบละนันทิทิ้งไปอย่าไปคิดต่ออย่าไปเพลิดเพลินกับมันคนผู้นั้นจะมีปัญญาขึ้นมาทันทีปัญญาอีกแง่มุมหนึ่งคือการเห็นอริยสัจสี่เห็นสัจจะความจริงของโลกว่าทุกอย่างเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงมีการแปรเปลี่ยนมีความแปรปรวนเป็นธรรมดามีการเกิดขึ้นและมีความดับไปเป็นธรรมดานี้ชื่อว่าเป็นผู้มีปัญญาใครกระทำเหตุทั้ง5ประการนี้คือศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาพระผู้มีพระภาคเจ้าของเรายืนยันว่าเขาปรารถนาสิ่งใดจะสำเร็จสมความปรารถนานั้นทุกประการนะอันนี้ผู้เป็นสัพพัญญูรู้ทั่วโลกธาตุได้บัญญัติเอาไว้พระองค์เปรียบเหมือนบุรุษต้องการน้ำมัน
ถ้าเขาเอาเมล็ดทรายเกลี่ยลงในรางประพรมน้ำเอามือคั้นบุรุษคนนี้จะไม่ได้น้ำมันแต่ถ้าเขาเอาเมล็ดงาเกลี่ยลงในรางประพรมน้ำเอามือคั้นเขาจะได้น้ำมันเพราะเขาสร้างเหตุถูกต้องถึงเขาไม่ปรารถนาเขาก็ได้น้ำมันถึงเขาปรารถนาเขาก็ได้น้ำมันถึงเขาปรารถนาจะหาไม่ได้ไม่ปรารถนาก็หาไม่ได้ก็ยังจะได้น้ำมันอยู่ดีเพราะเขาสร้างเหตุถูกต้องนั่นเองพระศาสดาเน้นความสำคัญไปที่การสร้างเหตุเพราะพระองค์ตรัสว่าธรรมทั้งหลายเกิดแต่เหตุนะเพราะนั้นเราต้องสร้างเหตุให้ดีและถ้าต้องการให้เหตุนั้นสมปรารถนาได้เร็วพระศาสดาให้นั่งสมาธิทำสมาธิเจริญอานาปานสติสมาธิให้มากเราจะยืนเดินนั่งนอนก็ได้ให้ระลึกถึงลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออกเป็นประจำสม่ำเสมอให้บ่อยให้มากเจริญให้มากกระทำให้มากมันเป็นห่วงบุญห่วงกุศลอันยิ่งใหญ่ที่จะเข้ามาสู่จิตใจของเราสู่ชีวิตของเราเป็นบุญบารมีอันมหาศาลนะก็อยากแนะนำในสิ่งที่พระศาสดาได้ตรัสรู้และได้ถ่ายทอดเอาไว้นะนี่ก็คิดว่าพวกเราคงจะได้รับธรรมะกันตามสมควรนะก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้จัดให้มีโอกาสได้มีการฟังธรรมขึ้นนะซึ่งเป็นประโยชน์ที่สำคัญมากเพราะพระศาสดาบอกว่าการกระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นผู้หูสูตรการแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นนั้นแม้คนคนนั้นจะทุศีลมีศีลบกพร่องหรือจะมีศีลดีหรือมีราคะกล้าหรือมักโกรธหรือฟุ้งซ่านจะสามารถไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อมได้ตัวอย่างที่พระองค์ยกให้คือไปเป็นสกทาคามีบุคคลได้กายชั้นดุสิตดังนั้นเราอย่าไปท้อใจถึงแม้เราจะศีลบกพร่องหรือมีศีลหรือราคะกล้าหรือมักโกรธหรือฟุ้งซ่านนี่พระองค์แบ่งคนเป็น5กลุ่ม10จำพวกในโลกมีอยู่5กลุ่มพระองค์บอกว่าสุตตะแก้ได้วิธีแก้ของคนที่ยังทุศีลอยู่คือฟังคำผู้เจ้ามากๆนะที่พระองค์เรียกว่ากระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำ